ที่ Table 1A ผมต้องการจะ append กับ Table 1B ด้วยผมพิมพ์เครื่องหมายนี้ครับ and แล้วก็ Table 1B แล้วก็ Enter Table 1B ก็จะตามเข้ามาครับแบบนี้ผมพิมพ์เท่ากับ Excel Current Workbook กดแท็บเพื่อเลือกวงเล็บเปิดวงเล็บปิดแล้วก็ Enter นะครับจากนั้นมา expand column content แล้วก็กดโอเคเราก็จะได้ข้อมูลทั้ง3 query นะครับ append กันเรียบร้อยแล้วโดยไม่ต้องใช้คำสั่ง append query เลยครับผมมีตารางอยู่3ตารางนะครับก็คือ Table 1A 1B แล้วก็ 1C เราจะเอา3ตารางนี้นะครับมาต่อกันตามแนวตั้งก็คือ 1A อยู่ด้านบนแล้วก็ต่อมาเป็น 1B แล้วก็ 1C ลักษณะนี้นะครับผมโหลดข้อมูลทั้ง3ตารางเข้ามาอยู่ใน Power Query แล้วนะครับการเอาตารางมาต่อกันใน Power Query ในแนวดิ่งนะฮะเราจะใช้คำสั่ง append query ผมเลือกที่ Table A ก่อนนะครับแล้วก็ผมไปที่ Home แล้วก็ append query ตรงนี้จากนั้นนะครับให้เลือก Table ที่เราต้องการจะ append หรือว่าต่อตารางเข้าไปนะครับตรงนี้ผมเลือกเป็น Table 1B นะครับกดโอเคจะเห็นว่ามี Table 1B ครับข้อมูลจะเข้ามาอยู่ตรงนี้พร้อมกับสเต็ปที่เพิ่มขึ้นมาเป็น append query ตรงนี้นะฮะผมถอยกลับนะครับผมลบสเต็ปนี้ทิ้งก่อนเราลองใหม่นะครับผมไปที่ Table 1A แล้วไปที่ append query จากนั้นเลือก Table 1B แต่เราต้องการ merge Table 1C Table นี้เข้าไปด้วยนะฮะเราไปติ๊กเพิ่มตรงนี้ได้ครับ three or more table ตรงนี้นะครับติ๊กเข้าไปจากนั้นมันจะมี Table ที่เราเลือกอยู่แล้วครับก็คือเป็น Table 1A ก็คือเป็น Table ปัจจุบันแล้วก็ 1B ที่เราเลือกเมื่อสักครู่นั้นทีนี้เราก็จะเลือก 1C นะครับแล้วก็ add เข้าไปลำดับตอนนี้มันเอา Table 1A ขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วย 1B แล้วก็ตามด้วย 1C ที่ตรงนี้นะครับเราสามารถสลับลำดับได้สมมุติว่าเราอยากได้ 1C ขึ้นก่อนแล้วก็สลับขึ้นไปลักษณะนี้ได้นะฮะหรือว่าอยากสลับกลับลงมาแล้วก็กดลงมาได้จากนั้นนะฮะกดโอเคเราก็จะได้ตารางนะครับ 1B อยู่ตรงนี้แล้วก็ 1C ตามลงมาด้านล่างลักษณะนี้นะครับและเช่นเดิมนะครับเรากลับขึ้นมาดูที่ Formula Bar ตรงนี้เราจะเห็นสูตรนะครับ mcode บอกว่า table.combine แล้วก็ตามด้วยชื่อคอลัมน์นะครับมี 1A 1B และ 1C เราลองแก้ชื่อคอลัมน์ดูนะฮะผมสลับนะครับเอา 1C ขึ้นก่อนแล้วก็ 1A ปิดท้ายนะครับกด enter สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ 1A นะครับลงมาอยู่เป็นตารางสุดท้ายแล้วแล้วก็ 1C กลับขึ้นไปอยู่เป็นตารางแรกนะฮะหรือผมเปลี่ยนใหม่นะครับผมเอา 1A ทั้ง3ตารางเลย enter ปรากฏว่ามันก็จะมีข้อมูล 1A ซ้ำกันครับ3ครั้งแบบนี้ ดังนั้นเราสามารถเข้ามาแก้ mcode ตรงนี้ได้นะครับเวลาเราทำ append query นะฮะผมแก้กลับเหมือนเดิมนะครับทีนี้นอกนอกจากนะครับนอกจากคำสั่งเนี้ยที่เป็น table combine กรณี append query นะครับเรายังสามารถเขียนสูตรอีกแบบหนึ่งได้นะฮะผมจะลองสร้าง query ใหม่นะครับไปที่other source นะครับแล้วก็ blank query ตรงนี้นะครับผมกดเท่ากับแล้วผมก็เชื่อมตรงๆเลยว่าเป็น table 1A
นะครับตอนนี้ผมอ้างอิงที่ Table 1A นะครับก็คือ Table นี้เดี๋ยวผมลบนิดนึงก่อนที่ Table 1A นะครับผมเอา Append Query ตรงนี้ออกก่อนมันจะได้เหลือ Table 1A อย่างเดียวผมได้ Table 1A มาแล้วทีนี้นะครับที่ Table 1A ผมต้องการจะ append กับ Table 1B ด้วยผมพิมพ์เครื่องหมายนี้ครับ and แล้วก็ Table 1B แล้วก็ enter Table 1B ก็จะตามเข้ามาครับแบบนี้แล้วก็ถ้าเป็น 1C ด้วยก็เป็น and Table 1C enter ลักษณะนี้ครับดังนั้นนอกจากโค้ดที่เป็น table.combine แล้วนะครับเราก็ยังสามารถใช้การเชื่อมคอลัมน์ด้วยลักษณะนี้ได้นะฮะการ append table ที่อยู่ในไฟล์ Excel ไฟล์เดียวกันนะครับนอกจากจะ append โดยการใช้คำสั่ง append query ซึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะยังมีอีกวิธีหนึ่งฮะซึ่งจะง่ายกว่านั้นด้วยผมไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมสร้างเป็น blank query ไว้จากนั้นผมใช้คำสั่งนะครับเท่ากับ Excel current workbook นะครับผมกดแท็บเพื่อเลือกแล้วก็เปิดวงเล็บปิดวงเล็บ enter คำสั่ง Excel current workbook นี้นะครับจะเป็นคำสั่งที่สามารถดูข้อมูลได้ว่าใน Excel ไฟล์นี้มันมี table อะไรอยู่บ้างนะฮะมันก็จะโชว์ขึ้นมาทั้งหมดจากนั้นนะครับเราก็สามารถซอร์ตตรงนี้ได้นะฮะใช้ฟิลเตอร์ตรงนี้ได้ว่าเราจะฟิลเตอร์เอาข้อมูลอะไรที่เราต้องการบ้างนะฮะกรณีนี้ผมไม่ได้ฟิลเตอร์อะไรใดๆนะครับเพราะว่ามันมี3ตารางที่ต้องการแล้วก็เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ expand ตรงนี้ได้เลยก่อน expand นะครับดูนิดนึงที่ table นะครับมันก็จะมีข้อมูลอันนี้เป็น table 1นะฮะแล้วก็ table 2 table 3สามารถกด expand ตรงนี้ได้เลยตอนกด expand นะครับก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาคอลัมน์ใดบ้างแล้วก็ผมไม่เอา use original column name ตรงนี้นะฮะผมติ๊กออกกดโอเค เท่านี้ครับก็จะได้ตารางครับซึ่งมี Table 1 Table 2แล้วก็ Table 3เรียงต่อกันเราจะลอง Append ตารางซึ่งมีจำนวนคอลัมน์แล้วก็ชื่อคอลัมน์ไม่ตรงกันบ้างนะครับกรณีนี้เรามีอยู่3ตารางนะครับก็คือ 2A 2B แล้วก็ 2C ที่ 2A จะมีคอลัมน์ Quantity แต่ไม่มี Price นะครับแต่ 2B จะมี Quantity แล้วก็ Price ด้วย แล้วก็ 2C นะครับจะมีคอลัมน์เพิ่มก็คือ Category แต่ว่าจะไม่มี Quantity กับ Price ผมโหลดข้อมูลทั้ง3 Table เข้ามาอยู่ใน Power Query แล้วนะครับทีนี้เราจะมา Append Query ทั้ง3เข้าด้วยกันผมไปที่ Home แล้วก็ Append Query แต่คราวนี้ผมจะเลือกที่ Append as New ตรงนี้นะครับการเลือก Append as New ตรงนี้มันจะทำให้เกิด Query ใหม่ขึ้นมานะครับผมเลือก Append Query as New จากนั้นนะครับผมเลือก Query ที่2ที่ต้องการ Append ก็คือ 2B เราต้องการ3 Query นะครับไปที่ More Table ตรงนี้และเลือก Query 2C เป็น Query ที่3 Add เข้าไปกดโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นครับจะมี Query ใหม่เพิ่มขึ้นมาชื่อ Append 1โดยที่ mcode ที่เกิดขึ้นก็คือ table.combine และก็ combine 3 query นี้เข้าด้วยกันเรามาดูที่คอลัมน์นะครับ table 1คือส่วนนี้นะฮะแล้วก็ถัดมาเป็น table 2คือส่วนนี้แล้วก็3คือด้านล่างสุดคอลัมน์นะครับ table 1 price แล้วก็ category มันเป็น noun เพราะว่า
ที่ query 2A ตัวนี้นะครับมันมีแค่3คอลัมน์ก็คือมีแค่ date product แล้วก็ quantity price กับ category มันก็เลยเป็น null ส่วน query ที่3นะครับก็คือ 2C 2C มันไม่มีทั้ง quantity และก็ไม่มีทั้ง price นะครับ2ตัวนี้มันก็เลยเป็น null แต่มันมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาก็คือ category ดังนั้น category มันก็เลยโชว์เป็น fruit ลักษณะนี้ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังนะครับเวลาทำ append query ก็คือชื่อคอลัมน์ของทุก query จะต้องตรงกันนะครับถ้าชื่อคอลัมน์มันไม่ตรงกันมันจะเกิดคอลัมน์ใหม่ขึ้นมาลักษณะนี้